สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียน expression หนึ่งด้วยกันในภาษาอังกฤษคือ even ในภาษาไทยมีวิธีหลายวิธีในการพูด even แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียน1วิธีนั่นก็คือยังด้วยซ้ำเรามาดูประโยคตัวอย่างกันก่อนนะคะประโยคตัวอย่างที่1คือ Don't come and say that you love me so much. You don't even know me. ภาษาไทยคืออะไรคะอย่ามาพูดว่ารักฉันมากเธอยังไม่รู้จักฉันเลยด้วยซ้ำเธอยังไม่รู้จักฉันเลยด้วยซ้ำ You don't even know me. ตัวอย่างที่2สมมุติว่าเพื่อนคุณชวนคุณไปเรียนดำน้ำด้วยกันคุณสามารถบอกเพื่อนว่า Learn to dive? I don't even know how to swim. ภาษาไทยพูดยังไงคะเรียนดำน้ำเหรอเรายังว่ายน้ำไม่เป็นเลยด้วยซ้ำตัวอย่างที่3เคยไปเที่ยวต่างประเทศไหม Have you ever been abroad? อย่าพูดถึงต่างประเทศเลยยังไม่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยซ้ำ Don't talk about abroad. I have never even been to other provinces. ตัวอย่างที่4นอนได้แล้วดึกแล้ว Hey go to bed it's late already ดึกอะไรยังไม่ถึง4 ทุ่มด้วยซ้ำ What it's late it's not even 10 p.m. ตัวอย่างสุดท้ายสมมุติว่าคุณกำลังเดินอยู่แล้วก็มีคนแปลกหน้าคนไม่รู้จักเดินอยู่ด้วยแล้วมีเพื่อนคุณถามว่าเฮ้ยนั่นใครอ่ะแฟนเหรอ Is that your girlfriend? Is that your boyfriend? แล้วคุณบอกว่าแฟนที่ไหนฉันยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยด้วยซ้ำ What? Boyfriend? Girlfriend? I don't even know his name ถ้ามีใครอยากจะฝึกเพิ่มเติมกับแพทเทิร์นนี้ยังด้วยซ้ำลองเข้ามาดูใน Patreon ของ Grace นะคะในนั้น Grace จะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ Grace จะมีตัวอย่างเพิ่มเติมอีกหลายๆตัวอย่างเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ 100% ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้บ๊ายบายแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย